รายได้จากการขายอาวุธเพิ่มขึ้นข้อมูลจากสถาบันวิจัยสันติภาพนานาชาติสต็อกโฮล์ม SIPRI เมื่อ 4 ธันวาคม 2566 มีรายงานการขายอาวุธและการทหารโดยบริษัทที่ใหญ่ที่สุด 100 แห่งในอุตสาหกรรมมีมูลค่ารวม 597 พันล้านดอลลาร์สหรัฐในปี 2565 ซึ่งน้อยกว่าปี 2564 คิดเป็นร้อยละ 3.5 ซึ่งที่แท้จริงแม้ว่าความต้องการจะเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วตามข้อมูลใหม่ที่เผยแพร่ของ SIPRI ซึ่ง SIPRI เป็นฐานข้อมูลอุตสาหกรรมอาวุธที่ถูกสร้างขึ้นในปี 1989 ในขณะนั้นยังไม่รวมข้อมูลสำหรับบริษัทจีนสหภาพโซเวียตและประเทศต่างๆในยุโรปตะวันออกโดยปัจจุบันประกอบด้วยข้อมูลสำหรับปี 2545 ถึงปี 2565 รวมถึงข้อมูลบริษัทในรัสเซียและจีนตั้งแต่ปี 2558 เป็นต้นไปการลดลงส่วนใหญ่เป็นผลมาจากรายได้ด้านอาวุธที่ลดลงของบริษัทใหญ่ๆในสหรัฐอเมริการายได้เพิ่มขึ้นอย่างมากในเอเชียโอเชียเนียและตะวันออกกลางซึ่งคำสั่งซื้อยังคงค้างและสัญญาใหม่ที่เพิ่มขึ้นบ่งชี้ว่ารายได้จากการขายอาวุธทั่วโลกอาจเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญในอีกไม่กี่ปีข้างหน้าความต้องการอาวุธเพิ่มขึ้นแต่การผลิตยังล่าช้าเนื่องจากการลุกลานยูเครนอย่างเต็มรูปแบบของรัสเซียและความตึงเครียดทางภูมิรัฐศาสตร์ทั่วโลกส่งผลให้ความต้องการอาวุธและยุทโธปกรณ์ทางทหารเพิ่มขึ้นอย่างมากในปี 2022 อย่างไรก็ตามแม้จะได้รับคำสั่งซื้อใหม่บริษัทอาวุธของสหรัฐและยุโรปหลายแห่งก็ไม่สามารถเพิ่มกำลังการผลิตได้อย่างมีนัยสำคัญเนื่องจากการขาดแคลนแรงงานต้นทุนที่สูงขึ้นและการหยุดชะงักของห่วงโซ่อุปทานที่เลวร้ายลงจากสงครามในยูเครนนอกจากนี้ประเทศต่างๆได้ส่งคำสั่งซื้อใหม่ในช่วงปลายปีและเวลาหน่วงระหว่างคำสั่งซื้อและการผลิตทำให้ความต้องการที่เพิ่มขึ้นไม่ได้สะท้อนถึงรายได้ของบริษัทเหล่านี้ในปี 2022รายได้จากการขายอาวุธของบริษัทสหรัฐ 42 แห่งจาก 100 อันดับแรกลดลงร้อยละ 7.9 เหลือ 302 พันล้านดอลลาร์สหรัฐในปี 2565 โดยคิดเป็นร้อยละ 51 ของรายได้จากการขายอาวุธทั้งหมดใน 100 อันดับแรกจากทั้งหมด 42 บริษัทในสหรัฐ มี 32 บริษัทบันทึกว่าลดลงรายได้จากอาวุธเมื่อเทียบเป็นรายปีโดยส่วนใหญ่อ้างถึงปัญหาห่วงโซ่อุปทานที่กำลังดำเนินการอยู่และการขาดแคลนแรงงานอันเนื่องมาจากการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด -19 คำสั่งซื้อใหม่หลั่งไหลเข้ามาซึ่งเชื่อมโยงกับสงครามใหญ่ในยูเครนและบริษัทรายใหญ่ของสหรัฐบางบริษัทรวมถึง Lockheed Martin Raytheon Technology ก็ได้รับคำสั่งซื้อใหม่ด้วยเช่นกันนานเทียนนักวิจัยอาวุโสของ SIPRI กล่าวว่าอย่างไรก็ตามเนื่องจากบริษัทเหล่านี้มีคำสั่งซื้อค้างอยู่และความยากลำบากในการเพิ่มกำลังผลิตรายได้จากคำสั่งซื้อเหล่านี้จึงอาจสะท้อนให้เห็นในบัญชีของบริษัทภายในเวลา 2-3 ปีเท่านั้นเอเชียมีประสิทธิภาพเหนือกว่ายุโรปด้วยแรงผลักดันในการปรับปรุงกองทัพให้ทันสมัยรายได้ด้านอาวุธของ 22 บริษัทจากเอเชียและโอเชียเนียที่จดทะเบียนในการจัดอันดับเพิ่มขึ้น 3.1% สู่ระดับ 134 พันล้านดอลลาร์สหรัฐในปี 2565 นับเป็นปีที่ 2 ติดต่อกันที่รายได้ด้านอาวุธ 100 อันดับแรกในเอเชียและโอเชียเนียสูงกว่ารายได้ของยุโรปอุปสงค์ภายในประเทศและการพึ่งพาซัพพลายเออร์ในท้องถิ่นเป็นเกราะปกป้องบริษัทอาวุธในเอเชียจากการหยุดชะงักของห่วงโซ่อุปทานในปี 2565 เสี่ยวเหลียงนักวิจัยจากโครงการค่าใช้จ่ายทางการทหารและการผลิตอาวุธของ SIPRI กล่าวว่าบริษัทต่างๆในจีนอินเดียญี่ปุ่นและไต้หวันต่างก็ได้รับประโยชน์จากการลงทุนของรัฐบาลที่ยังยืนยันในด้านการปรับปรุงกองทัพให้ทันสมัยโดยรายได้ด้านอาวุธรวมของบริษัทเกาหลีใต้ 4 แห่งใน 100 อันดับแรกลดลง 0.9% โดยมีสาเหตุมาจากการลดลง 8.5% จากฮันวาแอโรสเปซซึ่งเป็นผู้ผลิตอาวุธรายใหญ่ที่สุดของเกาหลีใต้บริษัทเกาหลีใต้ 2 แห่งรายงานการเติบโตของรายได้โดยเฉพาะอย่างยิ่ง LIG Next One บริษัทเกาหลีใต้มีแนวโน้มที่จะเห็นรายได้เพิ่มขึ้นในปีต่อๆไปเนื่องจากมีคำสั่งซื้อที่จองไว้เพิ่มขึ้นหลังจากการลงนามในข้อตกลงด้านอาวุธสำคัญกับประเทศโปแลนด์และสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์การเติบโตของรายได้เล็กน้อยในยุโรปเนื่องจากมีความต้องการที่เชื่อมโยงกับสงครามยูเครนรายได้จากการขายอาวุธของบริษัท 26 แห่งใน 100 แห่งอันดับแรกในยุโรปเพิ่มขึ้น 0.9% สู่ระดับ 121 พันล้านดอลลาร์สหรัฐในปี 2565 สงครามในยูเครนทำให้เกิดความต้องการยุทโธปกรณ์ที่เหมาะสมกับสงครามเช่นกระสุนและรถหุ้มเกราะผู้ผลิตสินค้าเหล่านี้ในยุโรปหลายรายเห็นว่า
รายได้ของพวกเขาเติบโตขึ้นลอเรนโซ สกาลาส ซาโตนักวิจัยจากโครงการค่าใช้จ่ายทางการทหารและการผลิตอาวุธของ SIPRI กล่าวว่าพวกเขารวมถึงบริษัทที่อยู่ในเยอรมนีนอร์เวย์และโปแลนด์ด้วยตัวอย่างเช่น PGC ของโปแลนด์เพิ่มรายได้ด้านอาวุธขึ้นเป็น 14% โดยได้รับประโยชน์จากโครงการเร่งพัฒนากองทัพให้ทันสมัยที่ประเทศกำลังดำเนินการอยู่บริษัทข้ามทวีปยุโรปอย่าง Airbus และ KNDS เป็นหนึ่งในแหล่งรายได้หลักของการเติบโตของรายได้จากอาวุธในยุโรปซึ่งส่วนใหญ่เป็นผลผลิตมาจากการส่งมอบตามคำสั่งซื้อที่มีมายาวนานในปี 2565 จีนมีส่วนแบ่งใหญ่เป็นอันดับที่ 2 ของรายได้จากอาวุธ 100 อันดับแรกรวมกันโดยแยกตามประเทศที่18%รายได้รวมด้านอาวุธของบริษัทอาวุธจีนทั้ง 8 แห่งจากการจัดอันดับเพิ่มขึ้น 2.7% เป็น 108 พันล้านดอลลาร์สหรัฐรายได้จากการขายอาวุธของบริษัททั้ง 7 แห่งในสหราชอาณาจักรที่ติดอันดับ 100 อันดับแรกเพิ่มขึ้น 2.6%แต่ที่ 41.8 พันล้านดอลลาร์สหรัฐหรือคิดเป็น 7% ของทั้งหมดเนื่องจากขาดข้อมูลจึงมีบริษัทรัสเซียเพียง 2 แห่งเท่านั้นที่ติดอันดับ 100 อันดับแรกประจำปี 2565 รายรับจากอาวุธรวมของพวกเขาลดลง 12% เหลือ 20.8 พันล้านดอลลาร์ความโปร่งใสระหว่างบริษัทรัสเซียยังคงลดลงอย่างต่อเนื่องแม้ว่าโรสเทคจะเป็นบริษัทโฮลดิ้งที่ไม่มีกำลังการผลิตโดยตรงแต่โรสเทคก็ถูกรวมอยู่ในการจัดอันดับประจำปี 2565 ในฐานะตัวแทนของบริษัทโรสเทคควบคุมยูโคโบลอนพอมบริษัทสัญชาติยูเครนเพียงแห่งเดียวใน 100 อันดับแรกมีรายได้อาวุธลดลง 10% ในแง่มูลค่าจริงเหลือ 1.3 พันล้านดอลลาร์สหรัฐแม้ว่ารายได้จากอาวุธจะเพิ่มขึ้นในแง่ที่กำหนดแต่ก็ชดเชยด้วยอัตราเงินเฟ้อที่สูงขึ้นของประเทศและเกิดสงครามระหว่างยูเครนและรัสเซียจึงทำให้ไม่สามารถส่งออกอาวุธและผลิตได้ตามปกติรายได้จากอาวุธหมายถึงรายได้ที่เกิดขึ้นจากการจำหน่ายสินค้าและบริการทางทหารให้กับลูกค้าทางทหารทั้งในและต่างประเทศเว้นแต่จะได้ระบุไว้เป็นอย่างอื่นการเปลี่ยนแปลงทั้งหมดจะแสดงตามความเป็นจริงและตัวเลขทั้งหมดจะได้รับเป็นหน่วยดอลลาร์สหรัฐคงที่ในปี 2565 การเปรียบเทียบระหว่างปี 2564 และปี 2565 จะอิงตามรายชื่อบริษัทในการจัดอันดับประจำปี 2565 กล่าวคือการเปรียบเทียบประจำปีจะอยู่ระหว่างบริษัทกลุ่มเดียวกันการเปรียบเทียบระยะยาวจะขึ้นอยู่กับกลุ่มบริษัทที่จะจดทะเบียนในปีนั้นๆคือเป็นการเปรียบเทียบระหว่างกลุ่มบริษัทต่างๆ